สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาสอนวิธีการปลูกดาวเรืองง่ายๆไม่ยุ่งยากเป็นวิธีที่เราใช้ปลูกกันมาหลายปีวิธีการปลูกนี้อาจจะเป็นวิธีขั้นตอนไม่เหมือนกับของท่านอื่นๆแต่ว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะวิธีขั้นตอนที่อยากจะแนะนำให้กับทุกคนได้นำไปใช้สำหรับมือใหม่ที่สนใจก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกันนะคะที่เห็นกันอยู่ต้นกล้าอาจจะเล็กไปแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเรานะคะเพราะเมื่อเราลงดินไปแล้วเราสามารถบำรุงทำให้ต้นเขาสวยมีดอกที่สวยต้นที่สวยเหมือนกันนะคะขั้นตอนก็ง่ายๆเลยเพียงแค่ถอนต้นออกมาให้ใช้นิ้วกดลงไปในดินแล้วปลูกได้เลยได้ไวแล้วก็ได้ง่ายด้วยนะคะแนะนำว่าถ้าใช้วิธีนี้ต้องใช้น้ำให้ชุ่มนะคะเพราะต้นกล้ามีขนาดที่เล็กหรือถ้าดินไม่ชุ่มให้ฝนตกชุกก็สามารถปลูกได้เช่นกันนะคะหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจให้กับเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราไว้โอกาสหน้ามีทริคใหม่ๆจะมาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ